ท่านเป็นสรรพนามแทนวันหนึ่ง นักบวชนอกศาสนาพบกับพระองค์กำลังนั่งสมาธิเขาเดินวนพระองค์ทั้งหลายรอบเดินวนทั้งหลายรอบพระองค์ก็ไม่ออกจากสมาธิสักทีหนึ่งเหลือบมองเห็นพระพักตร์ของพระองค์นั้นแย้มพระสวนน้อยๆอย่างมีความสุขเจ้าหมอนี่ก็สงสัยว่ามันสุขตรงไหนทำอะไรสักพักหนึ่งพระองค์ก็ลืมแล้วแน่ทรงแย้มพระสวนน้อยๆยิ้มบางๆเห็นไหมยิ้มบางๆงามไหมลูกว่างๆกลับบ้านลองยิ้มบางๆเจอหน้าสามีแล้วยิ้มบางๆอย่าเยอะคนมีสติก็พอดีพระองค์ก็ลืมแล้วแน่ขึ้นมาแล้วก็แย้มพระสวนนักบวชเหล่านั้นก็ถามแหละนี่สมณโคดมถามหน่อยนะดูท่านเอนจอยกับการนั่งสมาธิมากนั่งแล้วได้อะไรพระองค์ก็บอกว่าโอ้เราจะบอกให้ว่าเราไม่ได้อะไรเลยที่นั่งนี่มีแต่เสียกับเสียนะเสียหมดเลยหมดเนื้อหมดตัวเลยแล้วนั่งทำไมอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังประการแรกนี้เราสูญเสียความโลภของเราตอนที่เรายังเป็นเจ้าชายเรามีปราสาทตั้ง3 หลังนะสาวสันกำนันในอีกนับพันแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาอีกเสด็จพ่อจัดให้เราเยอะแยะมากมายมีถึงเพียงนั้นเราก็ยังรู้สึกว่ามันน้อยไปแต่พอเรามานั่งสมาธิแล้วเนี่ยหลังจากตรัสรู้ที่ใต้ต้นโพแล้วนะตอนนี้เราได้สูญเสียความโลภไปหมดเลยมองหายังไงก็ไม่เห็นอีกแล้วเหมือนลูกธนูที่ถูกยิงไปในความมืดมันหายไปตรงไหนเราก็ไม่รู้เนี่ยเราได้สูญเสียความโลภไป2เราได้สูญเสียความโกรธใครมาด่าเราก็เหมือนด่าผ่านอากาศเหมือนด่าอากาศเหมือนปลาก้อนหินขึ้นไปบนฟ้าปลายังไงก็ไม่ถึงเหมือนเทน้ำไปในกองทรายเทเท่าไหร่ก็หายเทเท่าไหร่ก็หายเพราะตัวตนของเราที่จะออกรับคำด่านั้นมันได้หายไปแล้วนี่เราสูญเสียความโกรธจะปริพชกกันนั่งฟังน่าสนใจและจากนั้นเราก็ได้สูญเสียความหลงเมื่อครั้งยังบวชเราเคยหลงในชายาของเราชายาของเรานั้นเป็นสาวที่มีโฉมสครานมากบาทปริจาริกาของเรานับพันนางที่เสด็จพ่อเลือกมาบำเรอเราอย่างดีนั้นเราดูเขาฟ้อนรำขับร้องยุรยาทกริยามาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นงามไม่มีทิฏฐิเราดูฟ้อนดูรำดูขับประโคมดนตรีทั้งคืนทั้งวันหลายครั้งหลายหนที่เราหลับไปทั้งกลางการละเล่นเราก็ไม่เบื่อแต่วันนี้เราพยายามตามหาสิ่งนั้นมันไม่พบเลยเราได้สูญเสียความหลงไปอย่างหมดเนื้อหมดตัวเราเคยหลงในยศทรัพย์อำนาจตอนนี้เราไม่ได้หลงอะไรเลยเนี่ยเพื่อนเอ๋ยพอนั่งสมาธิแล้วนะเราไม่ได้อะไรแล้วเราเสียหมดตัวเลยปรากฏว่าปริพาชกคือนักบวชนอกศาสนาเนี่ยพอฟังแล้วเนี่ยสมณโคดมถ้ามันเสียอย่างนี้มันดีต่อใจนะข้าขอเรียนสมาธิกับท่านหน่อยโคดมก็บอกว่าเราไม่สอนคนที่ไม่บวชอย่างเป็นแท็กติกนะเราไม่สอนคนไม่บวชนะเขาก็เลยมาขอบวชแล้วก็เรียนสมาธิภาวนากับพระพุทธองค์ไม่นานเลยเขาก็ได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารักและเกิด
แล้วก็เชื่อว่าชาตินี้เขาจะกระเทาะมันไม่ออกเพราะเขาก็จะคิดมาตลอดว่ามนุษย์นั้นเกิดมาพร้อมกับกิเลสแล้วก็จะตายไปพร้อมกับกิเลสเขาก็จะคิดตลอดเลยแต่ครั้นได้มาเรียนสมาธิภาวนากับพระพุทธองค์นั้นก็เหมือนกับว่าเขาได้รับการฉายรังสีทางวิญญาณพลังงานแห่งสติฉายว่าไปว่าไปว่าไปที่กายวาจาใจว่าแต่ละครั้งกิเลสหดจนเชื้อมะเร็งกิเลสมันหายไปก็ได้ตื่นรู้กลายเป็นคนใหม่ที่มีชีวิตที่สดใหม่อย่างสิ้นเชิงแล้วพอเขาได้สูญเสียโลภโกรธหลงไปเขาก็ได้ทุกอย่างคุณไม่ต้องหาสิ่งนั้นมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเหมือนแผ่นดินแผ่นน้ำผืนฟ้ามันก็มีอยู่ตรงนี้นะมนุษย์มาเกิดเขาก็รออยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ได้ลอยมาจากข้างนอกนะเขาอยู่ตรงนี้สภาวะพระนิพพานมันก็อยู่ตรงนี้ฉะนั้นพอมานั่งสมาธิภาวนาแล้วนักบวชเหล่านั้นก็พบกับผลในการปฏิบัติที่แสนประเสริฐเหมือนพระพุทธองค์พระองค์บอกว่าใครก็ตามที่คนพบความสุขที่ประณีตหมายความว่ามีจิตที่สงบสะอาดสว่างและเป็นอิสระความสนใจในเชิงวัตถุมันจะน้อยลงโดยอัตโนมัตินะคนที่ยังโลภอยากได้ยศอยากได้ทรัพย์อยากได้อำนาจอยากได้ชื่อเสียงเกียรติคุณเหล่านี้แต่วันหนึ่งถ้าได้พบกับความสุขที่ประณีตในหัวใจนะความอยากทรัพย์สมบัติที่เป็นวัตถุที่หยาบๆนั้นจะลดลงถามว่าทำไมก็เพราะว่าเขามีเพชรอยู่ในมือแล้วเขาก็ไม่สนก้อนกรวดก้อนหินแล้วมันเป็นธรรมชาติเหมือนคนตอนที่หิวเดินเข้าไปในป่าแล้วหิววักน้ำเสปากวักน้ำจากลำธารเสปากสดชื่นรื่นเย็นวักไปวักมาสักพักหนึ่งเห็นปลิงลอยมาเลิกโดยอัตโนมัติเห็นปลิงในน้ำจะกินน้ำต่อไหมนั่นแหละคนมาภาวนาถ้ามันมารู้ความจริงของชีวิตนะว่าอันนั้นก็สมมติอันนี้ก็สมมติอันนั้นก็มายาอันนั้นก็ของชั่วคราวอะไรมันก็เอาเป็นแก่นเป็นสารไม่ได้ทั้งนั้นมันก็เหมือนกินน้ำเห็นปลิงจิตมันจะถอดมันจะถอยมันจะวางตามระดับแล้วจะมาอยู่กับความจริงแล้วมันจะจำกัดชีวิตให้อยู่กับสิ่งที่เป็นแก่นเป็นสารอะไรที่ไม่ใช่แก่นไม่ใช่สารซึ่งเป็นเปลือกเป็นกระพี้เป็นอาภรณ์ภายนอกเป็นองค์ประกอบของชีวิตระดับเปลือกผิวเนี่ยจะถูกละทิ้งไปตามลำดับเราดูพระพุทธองค์เลยพระพุทธปฏิมาเบื้องหลังธรรมภาพพระองค์นั่งอยู่หาเครื่องประดับสักชิ้นไม่ได้เลยธรรมดาที่สุดแต่สงบที่สุดอิ่มที่สุดงามที่สุดเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราได้ทุกคนตรงกันข้ามกับพวกเราแล้วคนประดับสารพัดเลยนะคิ้วก็เขียนสักโกงยังคันสอนจมูกก็โด่งเป็นสันแต่งทุกอย่างเท่าที่จะแต่งได้แต่ไม่มีความสุขเพราะสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเพียงเสื้อนอกของชีวิตมันไม่ใช่เนื้อหาสาระของชีวิตคนจำนวนมากไปเสียเวลาสั่งสมสิ่งที่เรียกกันว่าเป็นเสื้อนอกของชีวิตมีจนเกินจะมีก็ยังไม่มีความสุขเพราะอะไรก็เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันบำบัดได้แต่เรื่องทางกายภาพเรื่องทางกายสนองความต้องการระดับเปลือกผิวของชีวิตแต่ความต้องการขั้นลึกของวิญญาณนั้นมันต้องการอาหารที่ลึกกว่านั้นเช่นสติความตื่นรู้เป็นอาหารของวิญญาณขั้นลึกความเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตอันนี้เป็นอาหารขั้นลึกของวิญญาณคนจำนวนมากพากันแสวงหาเงินหาทองหายศทรัพย์อำนาจแต่ไม่ได้แสวงหาความเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตพระองค์นั้นทรงทิ้งเงินทิ้งทองแล้วออกมาแสวงหาความเข้าใจชีวิตพอพระองค์ค้นพบแล้วพระองค์ก็แบ่งปันให้กับทุกคนใครที่เดินตามหลังพระองค์ก็มีความสุขตามลำดับนั้นเราอยากมีความสุขเราเดินตามหลังพระองค์ไปนะแต่ไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆเรารดน้ำที่โคนนะเราจะหวังผลที่ปลายไม่ใช่ว่ามา3 วันรดน้ำปุ๊บพระอาจารย์ไม่เห็นมันก้าวหน้าเลย
มันจะก้าวหน้าได้ยังไงแค่เอาชนะความง่วงยังไม่ได้นะมันต้องมาตอกเสาเข็มอยู่เรื่อยๆทำทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะสั่งสมไปสั่งสมไปสั่งสมไปเวลาเราเสียบปลั๊กเสียบปุ๊บน้ำมันเดือดเลยหรือเปล่ามันต้องสั่งสมความร้อนไปจนถึง100 องศาแล้วมันถึงจะเดือดใช่ไหมเวลาเรามาฝึกสติก็เหมือนกันเราก็มาฝึกเอาเทคนิคจากครูบาอาจารย์ไปกลับบ้านเราก็ทำเพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามระดับประมาณนี้นะนี่เป็นความเข้าใจเบื้องต้นเป็นคุณของการเจริญสติเอาก่อนที่จะไปจงกรมก็จะให้ธรรมะไว้ สักข้อหนึ่งนะเพราะว่าสายวันนี้พระอาจารย์จะมีแขกบ้านแขกเมืองถึง35 ประเทศละ1 คนมาเรียนธรรมะกับพระอาจารย์แล้วก็ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลย ถ้าสายไม่มีเวลาก็ถือว่าเรื่องที่จะเล่าเช้าเนี่ยชดเชยนะพระอาจารย์ตั้งชื่อว่าแหวน2 วงแหวน2 วงมีมหาเศรษฐีอยู่คนหนึ่งเป็นชาวอินเดียร่ำรวยมากมีเงินหลายหมื่นล้านทรัพย์สมบัติเหลือกินเหลือใช้อยู่มาวันหนึ่งเศรษฐีก็ล่วงลับดับขันไปตามอายุสังขารเมื่อล่วงลับดับขันไปแล้ว ลูก2 คนพี่น้องก็จึงพากันแบ่งสมบัติขณะนี้ค้นหีบข้าวของพ่อจากคลังสมบัติที่ซ่อนไว้ใต้ปราสาทเอาขึ้นมานับพี่ชายก็ไปเจอกับแหวนเพชรวงหนึ่งกับแหวนเงินวงหนึ่งในหีบสมบัติของพ่อพอเจอปุ๊บพี่ชายเกิดความโลภฟุบองค์ความโลภลงประทับเลยหน้ามืดน้องก็เห็นพร้อมๆกันที่พี่ชายเห็นเหมือนกันเห็นพร้อมๆกันพี่ชายหยิบหมับชิงพูดขึ้นมาน้องรักในฐานะที่พี่เป็นพี่ว่าแหวนเพชรควรเป็นของพี่น้องว่านะอันเนี้ยถ้าเป็นนักข่าวเขาเรียกว่าถามนำน้องว่าไหมเราอาจจะไม่ว่าก็ได้นะแต่เขาปิดคำตอบเราไปแล้วว่าเราต้อง yes กับ no เท่านั้นนะ yes no question พี่เป็นพี่ใช่ไหมน้องรักถ้าพ่อยังอยู่น้องว่าแหวนเพชรเนี่ยพ่อจะให้ใครอ่ะถ้าถามพี่นะพี่ว่าพ่อก็ต้องให้พี่เพราะพี่เป็นพี่แหวนอยู่ในมือแล้วนะขณะพูดอย่างเงี้ยน้องก็บอกว่าพี่เอาไปเถอะน้องเอาแหวนเงินก็ได้หยิบแหวนเงินให้น้องได้แหวนเงินกลับมาถึงบ้านน้องมานั่งคิดพ่อเราเนี่ยมีปัญญาที่จะสะสมแหวนเพชรทั้งหีบได้แล้วทำไมเอาแหวนเงินไปปนดูดิเนี่ยไม่มีราคาข้างหมดเลยเนี่ยมันมีอะไรไหมพ่อคิดอะไรเนี่ยเงินทองต้องเยอะซื้อแหวนเพชรทั้งหีบก็ได้แล้วแหวนเงินไปปนนั่นอะไรประมาณลูกดูคลำดูสวมไปสวมมาฝุ่นนี่มันเกิดอยู่นะถลอกออกเจอรหัสลับดาวินชีซ่อนอยู่ตรงเรือนแหวนเขียนว่า this too shall pass เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปภาษาบาลีใช้คำว่าอนิจจังยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาภาษาอังกฤษคือ this too shall pass เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปน้องก็สวมเลยแบ่งสมบัติกันได้แล้วพี่ก็เอาบริษัทที่ตั้งใหม่จากการขายสมบัติพ่อเข้าตลาดหลักทรัพย์เลยโอ้โห
ได้ตังค์จากการระดมทุนนะเยอะกว่าแจ็คหมาอีกมีความสุขกลายเป็นคนเมหน้าเมตากลายเป็นเศรษฐีใหม่นะน้องชายก็ได้ทรัพย์สมบัติมาก็ไปเปิดร้านอาหารทำแบบพอดีตัวไม่มากไม่น้อยปีต่อมาตลาดหุ้นซบเซาเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ให้สัมภาษณ์ว่าจะประกาศสงครามตลาดหุ้นลงพวบเลยเอาเรือมาขู่เต็มคาบสมุทรเกาหลีตลาดหุ้นร่วงทั้งโลกเลยพี่เหลือเงินนิดเดียวเครียดมากกินเหล้าอัดบุหรี่เข้าไปหลบลี้หนีหน้าจากวงสังคมเพราะเขากลายเป็นแค่คนเคยรวยส่วนน้องชายเปิดร้านอาหารพอจะเกิดภาวะสงครามคนยิ่งต้องรีบไปกินข้าวไว้ก่อนโอ้ข้าวขายดีมากคนกักตุนอาหารเมียจึงมาบอกว่าพี่เนี่ยจะเกิดสงครามแล้วเราไปเอาข้าวเอามาม่าอะไรมาตุนไว้ไหมพี่กำไรเห็นน้องชายบอกที่รักไม่ต้องของนี้มันมีขึ้นมีลงเราก็ขายตามธรรมดานี่แหละอย่าไปถือโอกาสรังแกใครเลยอย่าไปเอาเปรียบใครเลยแค่นี้เราก็อยู่ได้นะถึงตอนที่จะวูบน้องชายไม่วูบนะปรากฏว่าเศรษฐกิจดีอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวตกวุบเพราะอะไรโดนัลด์ทรัมป์โทรศัพท์มาหานายกตู่ว่าไม่มีอะไรนะขำๆสงครามไม่เกิดง่ายๆขำๆนะปรากฏว่าข้าวปลาอาหารตกเลยทีเนี้ยร้านฟุบลงไปเมียวิ่งมาหาสามีพี่ขาดทุนเยอะเลยอ่ะพี่เนี่ยพี่ใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปภรรยาที่ผมคุ้มกันนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปตอนของขายได้เยอะๆพี่เราขยายร้านดีไหมโอ้โหกักตุนแล้วพี่กำไรมาเลยใจเย็นๆมันไม่เที่ยงหรอกของอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปปีต่อมาเศรษฐกิจดีพี่ชายเป็นกว้านซื้อบริษัทในตลาดในยุโรปเยอะแยะมากมายกลับมาเป็นเศรษฐีอีกใช้ชีวิตอู้ฟู่มีความภูมิอกภูมิใจธุรกิจไปได้ดีไปซื้อหุ้นซื้อบริษัทซื้อทีมฟุตบอลในอังกฤษทีเดียว5 ทีมเลยโอ้โหพองหมดเลยใจพองมากปลายปีนั้นปรากฏว่าอังกฤษประกาศเลยโหวตเบรกซิตออกจากยุโรปออกจาก EU หุ้นร่วงแล้วนาวเลยโอ้โหตังค์ไม่เหลือสักบาทช็อกเข้าโรงพยาบาลต้องไปบำบัดทางจิตประสาทติดเหล้างอมแงมลงแดงบริษัทต่างๆถูกลูกน้องโกงถูกผู้ถือหุ้นถอนหุ้นทิ้งเครียดหนักมากกินยาเป็นกำกับสุดท้ายต้องไปบำบัดอยู่ที่โรงพยาบาลทางด้านจิตประสาทส่วนน้องชายนั้นพอเกตถอนตัวตามนโยบาย Brexit ร้าน SME ของแกไม่กระทบอะไรธุรกิจยังไปต่อได้สบายๆวันหนึ่งเมียมาบอกว่าพี่น้องว่าเราทำร้านเดียวมันเสียดายโอกาสตอนนี้นะกระแสอาหารไทยกำลังมาแรงมากเปิดสาขาที่อเมริกาไหมยุโรปไหมตอนนี้เมืองไทยมันไม่ใช่ความท้าทายของเราแล้วสามีบอกใจเย็นๆภาวะเศรษฐกิจโลกมีขึ้นมีลงมันไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเป็นอย่างนี้ตลอดเลยภรรยาก็รู้สึกว่าอะไรเนี่ยอิตาเนี่ยชวนทำอะไรก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปรำคาญดีเกินไปออกจากบ้านครั้งสุดท้ายแล้วเธอก็หายไปเลยไปเป็นเก๊กกับนักธุรกิจ100 ล้านแล้วก็
วันหนึ่งผ่านไปครึ่งปีก็โทรศัพท์มาหาสามีนัดกินข้าวกันที่บนตึกโรงมันกิ๊กใหม่เป็นพี่หมอนักธุรกิจตะวันออกกลางเจ้าของโรงพยาบาลเยอะแยะมากมายนั่งกินข้าวสักพัก ภรรยาเก่าก็บอกว่าพี่มานี่ก็ดีแล้วน้องรู้สึกผิดมาตลอดเลยที่จู่ๆก็ผุนผ่านออกมาแล้วก็ไม่บอกแต่จะให้น้องทนอยู่กับผู้ชายที่จืดเหมือนน้ำเปล่าไม่ไหวนะพี่นะฉะนั้นวันนี้น้องก็จะขอพูดอย่างเป็นทางการเลยนะว่าเราจบกันเธอก็คาดหวังว่าสามีคงตีโพยตีพายสามีถอดแหวนออกมายื่นให้แฟนอ่านดูสิ This too shall pass เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเขาไม่เสียน้ำตาสักหยดทานเสร็จแล้วเขาก็บอกแค่นี้ใช่ไหมพี่กลับนะไปละไปจ่ายเงินเดือนคนงานภรรยาเก่าช็อกพี่หมอถามว่าทำไมเขาไม่เสียใจนี่แหละเขาละไม่ว่าชีวิตจะขึ้นจะลงเขาพูดอยู่ประโยคเดียวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปพี่หมอเลยบอกเธอทิ้งคนอย่างนี้มาได้ไงนั่นมันยศมนุษย์นั่นนะเธอจ่ายด้วยนะพี่ไปละคนอย่างนี้ต้องไปขอเป็นลูกศิษย์เลยไปเลยเมียโง่ๆอึ้งเธอคิดว่าทรัพย์สมบัติคือสิ่งล้ำค่าที่สุดหารู้ไหมสิ่งล้ำค่าที่สุดคือความเข้าใจต่อโลกต่อชีวิตต่างหากเพราะเมื่อเราเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตแล้วเราจะสามารถโลชิงช้าแห่งความสุขความทุกข์ได้อย่างสำราญบานใจสุขมาเราก็ไม่หลงทุกข์มาเราก็ไม่ท้อเพราะเรารู้แล้วว่าชีวิตก็เป็นอย่างนี้มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงใช่ไหมนั้นยามขึ้นก็อย่าไปหลงเลยทำลงก็อย่าไปท้อสินี่แหละชีวิตแหละอะไรๆก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช่ไหมนี่คือภูมิคุ้มกันที่หนึ่งนะจำไว้ให้ดีนะภูมิคุ้มกันที่หนึ่งนะจากนี้ไปถ้าอกหักรักคุดนะอย่าไปกินยาตายหรอกนะอย่าไปกินยาตายเคยมีเงินเดือนสูงแล้วเศรษฐกิจไม่ดีเงินเดือนลดลงมาเราก็เดินไปบอกเจ้านายว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนี่คือภูมิคุ้มกันที่หนึ่งซึ่งจำเป็นมากเป็นคาถากันน้ำตาไหลต่อไปภูมิคุ้มกันที่สองเรามีทางเลือกสองทางเสมอเวลาที่เราเจออะไรก็ตามเรามีสองทางเลือกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสมเด็จพระสังฆราชของนิกายวชิรยานนิกายหนึ่งมาประทับเรียนรู้ดูงานที่ไร่เชิญตะวัน1 วัน 1 คืนพระอาจารย์ก็เตรียมงานเยอะแยะมากมายให้พระองค์ท่านทอดพระเนตรเช้าตรู่เหมือนเช้าวันนี้พระอาจารย์พาพระองค์ท่านเดินเล่นแล้วก็เดินไปจนถึงออร์แกนิกฟาร์มหรือโซนพุทธเกษตรซึ่งเราจัดไว้เป็นโซนสำหรับสอนนักเรียนชาวนานะแล้วพระอาจารย์ก็ภูมิใจนำเสนอโรงเห็ดมากเลยแขกไปใครมาก็ต้องพาเข้าไปดูโรงเห็ดเพราะเห็ดนั้นฟังเทศทุกเช้านะ6 โมงถึง 7 โมงเนี่ยเราเปิดธรรมะให้เห็ดฟังทุกเช้าไปถึงแล้วก็นำเสนอเอาเห็ดที่นี่นะหวานกรอบอร่อยสดทุกครั้งที่พระอาจารย์พาแขกเข้าไปเนี่ยพระอาจารย์จะเด็ดเห็ดโชว์นะเด็ดปุ๊บหลุดปั๊บปรากฏว่าเช้าวันนั้นนะลูกศิษย์เห็นว่าวันนี้สมเด็จพระสังฆราชมาจึงเปลี่ยนเห็ดเป็นอีกชนิดหนึ่งดอกใหญ่กว่าเดิมแล้วเมื่อพระอาจารย์พาพระองค์ท่านเข้าไปพระอาจารย์ก็อันนี้เห็ดนี่อร่อยมากดึงปึ๊บไม่ขาดเราขยี้ใหม่ปกติมือเดียวนี่ขาดเลยนะ
2 มือไม่ขาดแล้วพระองค์ท่านก็เดินตามมาติดๆพระองค์ท่านก็จับแล้วก็ดึงปรากฏว่าก้อนเห็ดหลุดแผงออกมาทั่วเอาเลยสิพระอาจารย์บอกลูกศิษย์ขอมีดลูกศิษย์ก็หยิบมีดให้พระอาจารย์ทรงถวายสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ท่านทรงจับมีดแล้วหั่นยังไงเห็ดก็ไม่ขาดพระองค์หันมาถามพระอาจารย์ว่าเห็ดนี่นะต้องได้ธรรมะขั้นสูงเพราะมันฟังเทศทุกวันมันจึงเป็นเหตุที่อยู่ยงคงกระพันใช่ไหมสถานการณ์พลิกนะพระอาจารย์รีบรับเลยแม่นแล้วขอรับแล้วพระองค์ท่านก็หันมามองหน้าอาตมามองหน้าพระอาจารย์มองแบบเข้าใจในโลกแล้วเราก็ฮากันลั่นลงเห็ดแป๊กมุกที่หนึ่งประคองพระหัตถ์องค์ท่านเดินออกมาไปที่ไหนเขาไปที่แปลงผักสลัดโอ้โหเรามีผักสลัด18 ชนิดเชิญพระองค์ทอดพระเนตรแล้วโปรดชนิดไหนเช้านี้นะเจ้าหน้าที่ของเราจะทำสลัดถวายก็พาพระองค์ท่านไปโอ้ก่อนที่จะถึงแปลงสลัดมีจักรยานพลังงานมนุษย์ใช่ไหมปั่นจักรยานแล้วน้ำเนี่ยนะมันจะรดไปทั้งไร่ทั้งสวนเลยเราซ้อมไว้อย่างดีให้ลูกศิษย์ขึ้นปั่นเมื่อวานมันปั่นทั้งวันเลยแล้วน้ำมันก็พ่นทั้งสวนเลยแล้วพระอาจารย์ก็พาลงไปดูนี่แสดงให้เห็นถึงการพึ่งตนเองตามปรัชญาของพระพุทธองค์และในหลวงรัชกาลที่ 9ฉะนั้นจักรยานพลังงานมนุษย์เนี่ยจึงตั้งชื่อว่าพึ่งตนบนลำแข้งพระพุทธเจ้าค่ะผมก็ถามว่าแล้วมันทำงานยังไงพระอาจารย์ก็ลูกศิษย์ตามที่เราเตรียมไว้ลูกศิษย์ขึ้นพัดพอเหยียบปุ๊บพวกโซ่หลุดแล้วเขาก็ก้มนั่งลงซ่อมใส่โซ่เหยียบไปพวกหลุดครั้งที่ 2โอ้ก็หันมามองพระอาจารย์ว่านี่คือการพึ่งตนเองใช่ไหมพระอาจารย์พาพระองค์ท่านไปเก็บผักสลัดต่อไปเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาเรามี2 ทางเลือกเสมอ 1. เราจะเลือกมองให้มันเครียดก็ได้ 2. จะมองให้มันขำก็ได้เช้าวันนั้นพระอาจารย์มองทุกอย่างขำหมดเลยรู้ไหมถ้าคุณมองไม่เป็นคุณจะเครียดไหมนั่นคืองานระดับทัพเสด็จนะมีกระทืบเห็ดก็เหนียวจักรยานก็โซ่หลุดทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นใจเลยแต่เนื่องจากพระองค์ท่านเป็นคนที่อารมณ์ดีมากพอเห็นอะไรไม่ได้ดังใจองค์ท่านก็ขำแล้วขำแบบไม่อายใครคือระเบิดเสียงหัวเราะเลยเต็มที่และชาวบ้านพระอาจารย์ก็ได้เรียนรู้ว่าเวลามีปัญหาเรามี2 ทางเลือกขำก็ได้เครียดก็ได้นี่คือภูมิคุ้มกันชีวิตที่ 2เอาไปใช้นะรถติดอยู่บนทางด่วนจะเครียดหรือจะขำเลือกเอานะกลับไปบ้านสามีขี้บ่นจะเครียดหรือจะขำ5 ปีแล้วเงินเดือนไม่ขึ้นเลยจะเครียดหรือจะขำก็ไปคิดเอาหลายครั้งหลายหนเราเลือกสถานการณ์ต่างๆในชีวิตไม่ได้แต่เราเลือกที่จะวางท่าทีในการรับมือได้เช่นเราอยู่ในสังคมยุคโซเชียลมีเดียคุณปิดปากใครไม่ได้หรอกคุณทำดีแทบตายแต่มีคนบางคนที่ตั้งธงลบกับคุณจะทำดีแค่ไหนเขาก็จะมองคุณลบเราปิดปากใครไม่ได้
แต่เราเปลี่ยนวิธีรับมือคนที่มองโลกในแง่ลบได้ถูกต้องไหมเรามองเราทำดีแทบตายยังไงเขาก็ด่าเราทำดีไม่ขึ้นเลยในสายตาเขาเราก็คิดเสียว่าปัญญาเขาคงมาแค่นั้นจริงๆเห็นใจเขาเถอะนะเขาเป็นคนน่าเห็นใจเราไม่ต้องไปซ้ำเติมอะไรนะคนที่ระบายเรื่องลบๆใส่คนอื่นเนี่ยข้างในเขาคงแย่ภาษาพระเรียกว่าอันโตปูติแปลว่าเน่ามาจากข้างในเขาถึงได้พ่นถ้อยคำเน่าใส่คนอื่นเราก็ไม่ต้องไปซ้ำไปเติมอะไรเราก็บอกว่าให้เขาเน่าต่อไปเพราะเราปิดปากเขาไม่ได้เนี่ยใช่ไหมเราก็มองผ่านเข้าไปเลยมองผ่านคนเช่นนั้นไปเอาเวลาในชีวิตไปใช้กับคนที่เห็นคุณค่าของเราดีกว่าอย่าไปให้ค่าอย่าไปให้ความสำคัญอย่าไปให้เวลากับคนที่มองโลกในแง่ลบอยากมีความสุขออกห่างจากแหล่งพลังงานทางลบซะชีวิตเราสั้นเหลือเกินไม่มีวันนี้2 ครั้งเลือกทำแต่สิ่งที่ดีต่อตัวเราดีต่อชีวิตดีต่อหน้าที่การงานใครที่มองเราไม่เห็นคุณค่าเรามองเราลบตลอดพุ่งหอกดาบแหลมเหลาใส่เราตลอดเวลาเราห้ามเขาไม่ได้เขาก็มีชีวิตของเขาเราก็มีชีวิตของเราในเมื่อเราไม่อาจปัดป้องสถานการณ์ทุกอย่างที่ประเดประดังทางโถมก็มาสู่ชีวิตเราได้เพราะมันเป็นเหตุสุดวิสัยสิ่งที่เราทำได้คือเปลี่ยนท่าทีในการรับมือเสียใหม่ถือเสียว่าจับทำอะไรก็ตามก็ยังมีคนด่าอยู่สะท้อนว่าเราก็ยังมีตัวตนอยู่ถูกต้องไหมเราคงไม่ใช่เสาไฟฟ้าเนาะใครจะไปเสียเวลาด่าเสาไฟฟ้าใช่ไหมโดนด่าเยอะๆแสดงว่าเรามันไม่ธรรมดาให้คิดซะอย่างนี้แล้วก็ไปลุยต่อไปไปทำงานต่อไปอย่าไปแบกไปหามากมายเกิดมาเป็นคนกับเขาชาติหนึ่งนะคุณเลือกที่จะสร้างสรรค์หรือเลือกที่จะทำลายเลือกที่จะทำอะไรที่เป็นตำนานหรือเลือกที่จะนั่งอิจฉาคนที่สร้างตำนานถ้าถามพระอาจารย์จะบอกตัวเองว่าจงเลือกข้างฝ่ายสร้างสรรค์เสมออย่าเสียเวลาไปอยู่ข้างฝ่ายทำลายจงเลือกที่จะสร้างตำนานอย่าเลือกที่จะไปนั่งอิจฉาคนที่กำลังสร้างตำนานเกิดเป็นคนนั้นแสนยากคุณเกิดมาเพื่อที่จะนินทาชาวโลกเท่านั้นหรอศักยภาพในการนินทาของคุณนั้นถ้าเอาไปใช้ในทางสร้างสรรค์คุณก็เปลี่ยนโลกได้คิดอย่างนี้แล้วก็ผ่านเรื่องลบๆไปให้เร็วที่สุดเพื่อไปทำสิ่งที่ดีที่สุดภายใต้เวลาที่แสนจำกัดดังนั้นเวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยเรามี2 มุมมองนะมองให้เครียดก็ได้มองให้ขำก็ได้จำได้ไหมต่อไปธนู2 ดอกวันนี้ว่าด้วย2ทั้งนั้นเลยนะเรื่องแรกอะไรแหวน2 วงเรื่องที่2คุณมี2 ทางเลือกเรื่องที่3ธนูหรือลูกศร2 ดอกใช้ลูกศรดีกว่าเนาะลูกศร2 ดอกพระพุทธองค์ตรัสว่าเมื่อเราเกิดมานั้นมีลูกศรดอกหนึ่งเสียบคาอกเรามาเป็นของแถมเป็นของแถมของชีวิตที่จัดให้ฟรีๆเลยได้กันทุกคนนะเนี่ยที่นั่งอยู่ข้างหน้าหัวเสียบทะลุเลยพระพุทธองค์บอกว่าศรดอกที่ 1ไม่น่ากลัวเลยเพราะคุณจะรักหรือไม่รักชอบหรือไม่ชอบรู้หรือไม่รู้ก็เป็นของติดมากับชีวิตแล้วศรดอกที่ 1ก็คือความทุกข์ที่ติดมากับร่างกายและจิตใจเราเช่นเมื่อเราเกิดมาแล้วเราจะมีแก่ไหมแก่นะครั้งหนึ่งพระอาจารย์เคยอายุ25นะอยากสตาร์ทไว้ก็เป็นอยู่ปีเดียวเอง25อยู่ครั้งเดียวแล้วไม่กลับมาอีกเลยแล้วมันไปเลยทีนี้ไปเรื่อยเลยทีนี้กูไม่กลับแล้วเกิดมาแล้วเราก็ได้แก่มาเป็นของแทนของชีวิตชอบไม่ชอบเขาก็ให้มาแล้วคำว่าแก่ไม่ได้หมายความว่าต้องผมงอกนะ
แก่หมายความว่าเราเคลื่อนจากจุดหนึ่งตั้งแต่แรกเกิดเมื่อเราเปลี่ยนแปลงทุกวันภาษาพระเรียกว่าแก่ฉะนั้นการที่เราอายุมากขึ้นภาษาพระจึงเรียกว่าเจริญวัยวัยแปลว่าแก่แปลว่าเสื่อมนะเราจึงเรียกคนที่โตขึ้นว่าเจริญวัยพวกเราแปลกันไม่ออกพอบอกว่าเจริญวัยชอบจริงๆเจริญวัยน่ะแก่นั่นน่ะ27เคยเจ็บกันหรือยังเจ็บเป็น27นะคือเจ็บกายกับเจ็บใจเจ็บกายก็ป่วยแต่ละคนนั่งตรงนี้มีโรคทุกคนมีโรคส่วนตัวใช่ไหมบางโรคส่วนตัวบางคนมีหลายโรคเลยหลวงแม่มีไหมนะมีนะมีไหมโยมแม่มีไหมโรคส่วนตัวนะเมื่อคืนโยมแม่คนหนึ่งเป็นเบาหวานนะนี่คือโรคกายนะโรคกายคือเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ถ้าคุณไม่เจ็บไข้ได้ป่วยทางกายแล้วคุณก็ต้องป่วยทางใจเขาเรียกเจตสิกโรคป่วยทางใจคนบางคนขี้น้อยใจมาภาวนากับเพื่อนไปเข้าห้องน้ำเพื่อนกลับก่อนน้อยใจเรื่องไม่น่าทุกข์เลยทุกข์มีเงินมีรองแล้วภูมิใจพอไปบ้านเพื่อนมีเยอะกว่าเปรียบเทียบไม่เท่ากับเพื่อนทุกข์เห็นคนอื่นได้ดีแล้วอิจฉาทุกข์ได้เท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไม่พอโลภอยากจะได้พอมันไม่ได้ก็ทุกข์โรคโกรธหลงเนี่ยเขาเรียกว่าเจตสิกโรคทางวิญญาณโรคใจถ้าเราไม่ป่วยทางกายเราป่วยใจไหมป่วยนั่งอยู่ที่นี่บอกมาเลยใครไม่เคยป่วยใจของโยมใสกิ๊กเลยมีไหมนี่แหละของแถมของชีวิตได้ทุกคนตื่นเช้ามาถ้าไม่ได้เข้าห้องน้ำทุกไหมไปถึงห้องน้ำแล้วคิวยาวทุกไหมนี่แหละอันนี้พระพุทธองค์เรียกว่าสอนดอกที่หนึ่งเป็นของแถมของชีวิตได้มาทุกคนแต่ความทุกข์ทางกายภาพเหล่านี้ไม่ทุกข์หนักหนาสาหัสเท่าไหร่นะเช่นหิวข้าวถ้าได้กินพออิ่มแล้วมันก็หายทุกข์ถูกต้องไหมป่วยถ้าไปหาหมอถ้ารักษาดีๆมันก็หายได้ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าทุกข์เพราะลูกศรดอกที่หนึ่งเป็นทุกข์ทางกายภาพไม่หนักหนาเป็นของแถมของชีวิตธรรมดาแต่เมื่อเราทำงานแล้วเรามีตำแหน่งเราไปที่ไหนมีคนนับถือเราปูพรมแดงตลอดแต่วันหนึ่งพอเกษียณปั๊บไปไหนมีแต่ตัวคนเดียวรู้สึกชีวิตมันไร้ค่าสิ้นดีทุกข์หรือยังทุกข์แล้วเนี่ยทุกข์ทางวิญญาณนะเนี่ยโรคอย่างนี้ก็เรียกว่าโรคตัวกูอักเสบลูกศรดอกที่สองจะมาพร้อมกับความยึดติดถือมั่นในตัวกูของกูเหมือนรัฐมนตรีคนหนึ่งในอดีตเคยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไต่เต้าจากปลัดจังหวัดขึ้นเป็นผู้ว่าปีเดียวข้ามห้วยเข้ากระทรวงเป็นอธิบดีกรมการปกครองเป็นอธิบดีอยู่ปีเดียวนะเจ้านายเด้งขึ้นเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นอยู่ปีหนึ่งขึ้นเป็นรัฐมนตรีอีกโอ้โหเพื่อนมองว่าสงสัยคงจะทำบุญด้วยการถวายไม้คำโพเคยถวายไม้คำโพไหมต้นพระศรีมหาโพธิ์นะเอาไปถวายล้อมทั้งต้นเลยก็ขึ้นเอาเพื่อนอิจฉาทั้งหมดเลยแล้วแกก็พองโอ้โหยิ่งใหญ่มากไปที่ไหนรถนำขบวนยาวเป็นกิโลถนน3-4 วาเนี่ยแกเดินไม่ได้เพราะอัตรามันครับบ้านครับเมืองเนี่ยไปที่ไหนนี่โอ้มันโคตรยิ่งใหญ่อยู่มาวันหนึ่งการเมืองเปลี่ยนขั้วหลุดจากตำแหน่งพวกรวดเดี่ยวกลับไปสู่สามัญถูกสั่งตรวจสอบถูกสั่งยึดทรัพย์เหลือ2 ตายายกับภรรยาแต่ท่านรัฐมนตรีชินเสร็จแล้วว่าทุกเช้าตื่นมาต้องมีเอกสารกองเต็มโต๊ะทำอย่างนี้มาเป็น10 ปีตื่นมาต้องได้เซ็นแต่ละครั้งมีความสุขได้เงินทอนด้วย
แต่แล้ววันหนึ่งร่วงจากเก้าอี้แบบไม่คาดฝันเพราะหมดวาสนาหล่นตุ๊บลงมาเหลือสองตายายบริวารหายหมดเพราะอะไรถูกเพ่งเล็งจากกลุ่มอำนาจใหม่ใครไปใกล้ระวังให้ดีลูกหลานเปลี่ยนไปใช้นามสกุลอื่นอันตรายมากไม่มีใครอยู่ด้วยเลยเงินก็ถูกยึดหมดคุณสามีอดีตรัฐมนตรีอดีตปลัดกระทรวงอดีตอธิบดีกรมการปกครองอดีตผู้ว่าอดีตปลัดจังหวัดเครียดมากตื่นมาตอนเช้าตามปกติจะมีรถจอดอยู่หน้าบ้านมีคนยืนตะเบ๊ะตั้งแถวใส่ชุดซาฟารีใส่ชุดสูทรอก้มประนมกรรถแล่นผ่านเนี่ยจะไฟเขียวไฟแดงก็ผ่านได้ทุกจุดไม่มีใครสนใจปล่อยให้พระท่านไปแต่แล้วตื่นมาวันหนึ่งไม่เหลืออะไรเลยสุดท้ายเป็นโรคซึมเศร้าโยมรู้ไหมนี่เรื่องจริงกลายเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้าต้องไปบำบัดที่โรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาลโรคหายหมอตรวจขึ้นสมองไม่เจอสักอย่างเพราะอะไรมันอยู่ลึกกว่าระบบประสาทอยู่ลึกกว่าคลื่นสมองก็ยึดติดถือว่าในตัวกูของกูมันอยู่ลึกมากคือมันอยู่ในวิญญาณเลยเครื่องมือวิทยาศาสตร์จึงตรวจจับไม่เจอพอกลับเข้าบ้านซึมเศร้ามาอีกแล้วอาการหนักถึงขั้นพูดคนเดียวหน้ากระจกวันหนึ่งคุณนายไปหาพระหลวงพ่อแกก็ยังไม่แก่เลยแต่ทำไมอาการมันสุดเร็วอย่างนี้ถึงขั้นพูดคนเดียวนะคะหลวงพ่อบอกอาการอย่างนี้อาตมาเคยเจอไม่ยากหรอกคุณนายวันนี้ไปห้างซื้อแฟ้มมาสัก10 แฟ้มป่ะทำยังไงหลวงพ่อเชื่ออาตมาแกต้องการยอมรับแกเคยมีอำนาจแล้วมันไม่มีแกเคยเซ็นแล้วมันไม่ได้เซ็นแกรู้สึกว่างรู้สึกโหววิญญาณมันเปล่าโปร่งไปหมดคุณนายไปเติมวิญญาณแกให้มีตัวตนทำไงยกค่ะซื้อแฟ้มมาทุกวันนี้ใครเป็นจ่ายตลาดโยมค่ะลองดูพรุ่งนี้โยมจะไปซื้ออะไรที่ตลาดโยมเขียนทั้งหมดเลยแล้วแทงขออนุมัติแทงขออนุมัติคุณนายกลับมาก็เขียนรายการใส่แฟ้มได้10 แฟ้มปลากระป๋องมาม่าผงซักฟอกนะถั่วกรุบกรอบฟักทองแตงกวาพริกมะเขือยาวทุกอย่างที่คุณนายจะต้องซื้อที่ตลาดทุกเช้าเขียนจัดโต๊ะหน้าห้องวันรุ่งขึ้นคุณผู้ชายตื่นมาใส่สูทผูกเนคไทไปส่องกระจกเดินมาถึงปุ๊บเอาเก้าอี้อยู่ในแกนั่งเลยเซ็นเปิดแฟ้มคุณนายเขียนว่าขออนุมัติซื้อผักชะอม5 มัดปลากระป๋อง10 กระป๋องอาหารหมา2 ถุงข้าวสาร1 กระสอบแกอนุมัติทุกอันเลยหลังจากวันนั้นอาการดีวันดีคืนอัตราที่อักเสบหนักหนาสาหัสนะได้รับการเยียวยาดีขึ้นจนหลังๆมาในภรรยาได้พาไปตีกอล์ฟออกจากบ้านออกงานสังคมแล้วก็พาไปงานศพงานอะไรนะพอไปงานศพปุ๊บพิธีกรก็รู้ใจเชิญไปทอดผ้าบางสุกุลมีความสุขมากได้กลับมาเป็นพระธรรมอีกครั้งหนึ่งความทุกข์เพราะอัตตาหรือตัวกูของกูซึ่งเป็นกิเลสขั้นลึกที่สุดไม่ได้รับการตอบสนองคือลูกศรดอกที่ 2ที่เรามักจะเผลอสร้างขึ้นมาและไปกอดมันไว้พอเราสูญเสียสิ่งนี้ไปเราก็ทุกข์ยึดติดถือมั่นมากเท่าไหร่ความทุกข์จะขยายตัวมากเท่านั้นนี่คือลูกศรดอกที่ 2ฉะนั้นท่านถึงให้ฝึกเพื่อที่จะได้เห็นสัจธรรมของชีวิตว่ามันมีแต่รูปธรรมนามธรรมธาตุ4 ขันธ์ 5ที่มาชุมนุมกันชั่วคราวแล้วมันก็จะแตกดับไป
สรรพสิ่งคือของใช้ไม่มีอะไรที่เป็นของฉันฝึกมองจนเห็นความว่างของตัวเราฝึกได้อย่างนี้ตัวกูของกูน้อยลงนะความทุกข์ก็จะน้อยลงตามลำดับถ้าตัวกูของกูเยอะแล้วใครพูดถึงเราอะไรเราก็จะเอาอกของเราไปแอนอกรับมันเลยบางทีเขาด่าฝากมานะตัวกูของกูเรายึดติดมั่นมากใช่ถือมั่นมากเขาด่าฝากมาเราก็ไปแอนนะเขาไม่ได้พูดถึงเราตรงๆแต่เราก็ออกรับทุกทีฉะนั้นเวลาเขาพุ่งหอกมามันก็เข้าหน้าอกเราทุกครั้งเห็นไหมลูกศรดอกที่สองความจริงมันไม่มีหรอกแต่ที่มันมีขึ้นมาแล้วมันกัดกินเราก็เพราะเรารู้ไม่ทันความจริงของกิเลสของชีวิตถ้าเรารู้เท่าทันว่าตัวกูของกูมันไม่มีนะมันเกิดขึ้นจากการยึดติดถือมั่นของเราลูกศรลูกที่สองที่ใครแผลงสอนมามันก็ไหลผ่านเราผ่านไปเป็นอากาศธาตุเราจะไม่ทุกข์เพราะลูกศรดอกที่สองแต่มันยากเพราะทุกคนล้วนแล้วแต่มีเหตุปัจจัยที่จะทำให้ตัวเองนั้นเป็นเป้าของลูกศรดอกที่สองเช่นเรามานั่งตรงนี้นั่งมา3 วันละพอนั่งไปสักพักนะเราก็คิดว่าอาสนะนี้เป็นของเราพอคนอื่นมานั่งปุ๊บเครื่องอาตมาเคยเจอมาแล้วนะคุณยายคนหนึ่งเข้าวัดมา10 ปีนั่งติดเสาตลอดวันหนึ่งคุณนายผู้ว่ามาใหม่ไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้คุณยายไปเข้าห้องน้ำอยู่คุณนายผู้ว่าเสียบตอนนั้นพระอาจารย์กำลังนั่งอยู่บนธรรมะกำลังจะเทศน์นะคุณยายออกจากห้องน้ำมายืนงำหัวอย่างนี้เลยคุณคะที่นั่งตรงนี้เป็นของเดียเชิญเสด็จออกไปเข้าวัดมา10 ปียังแรงขนาดนี้นะชาววัดเขารู้ทั้งหมดไม่มีใครไปยุ่งแต่คุณนายไม่รู้เรื่องคุณนายนี่ผู้ว่าย้ายมาใหม่ก็ย้ายตามคุณนายก็ศักดิ์ศรีน้อยเมื่อไหร่ศักดิ์ศรีคือตัวกูของกูนะคุณนายก็บอกเหรอคะที่นั่งของยายถ้ามันเป็นที่นั่งของยายนะวันนี้ถ้ากลับบ้านแล้วแซะไปเลยแล้ว2 คนนี้นะทำยังกับอยู่กัน2 คนในวิหารพระก็นั่งอยู่บนธรรมะแล้วถัดไปก็500 คนซัดกันนวลเนี่ยตรงนั้นแค่อาสนะคือที่นั่งผืนหนึ่งนั่งบ่อยๆอย่างนี้ติดถือมั่นว่าเป็นของกูฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงว่าชีวิตเรานั้นเรายึดติดอะไรกันบ้างมากมายเหลือเกินใช่ไหมถ้าโทรศัพท์หายนี่ทุกข์ไหมiPad หายทุกข์ไหมนั่นแหละตัวกูของกูเราได้ถอดไปสิงมันเรียบร้อยแล้ว นี่แหละฉะนั้นท่านจึงว่าลูกศรดอกที่2จะไม่พุ่งมาปักอกเราถ้าเราไม่ยึดติดถือมั่นแต่ถ้าเรายึดติดถือมั่นเมื่อไหร่แล้วก็ลูกศรดอกที่2จะมาปักอกเราแน่ไม่วันใดก็วันหนึ่งฉะนั้นจงระวังลูกศรดอกที่2เช้านี้ให้ธรรมารับอรุณไว้เพียงเท่านี้เนาะเรื่องที่1แหวน2 วงเรื่องที่2คุณมี2 ทางเลือกเรื่องที่3ลูกศร2 ดอกฝากให้ธรรมจารีทั้งหลายนำเรื่องราวเหล่านี้ไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดขัดเกลาตัวเองจนกระทั่งมีความเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมีความร่มเย็นเป็นสุขตามลำดับแล้วหากมีโอกาสก็หมั่นกลับมาเติมพลังงานแห่งสติเติมพลังงานแห่งปัญญาได้เรื่อยๆทุกครั้งที่กลับมาก็บอกว่าเป็นศิษย์เก่ารุ่นยกศักดิ์เอกศิษย์เก่ายุควันวิสาขบูชาปีพุทธศักราช 2560 ใช้เป็นวีซ่าเข้าราชบัตรตลอดชีวิตเช้าวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดเอาละนะลุกขึ้นคุกเข่านะเราจะไปถ่ายรูปหมู่อยากถ่ายไหมเนี่ยคุกเข่าแล้วนำอัญชลีวัฒนาธิวาสคนหนึ่ง